เอาเจอแล้วว่ะ โอ้ยวาซาบิหมดเดี๋ยวพอเดี๋ยวใส่หมูก่อนนะเดี๋ยวมัน
ว่าคนละการว่าหนังจะติดหมดแล้วลืมเกลือ